อาจจะถือไว้เฉย1 นาทีแล้วค่อยกดตรงไอ้จุดข้างนี้ไหมจุดสต็อปนะอ๋อถ้าทำ1 นาทีนะอ้าวเนี่ยช่วยใครไปดูอ้าวไปเร็วอ้าวทำไมไม่ลงน้ำกันเล่าเดี๋ยวนั่นเป็นคนกระโดดลงไปช่วยเราลึกอย่าลงไปไกลน้ำมันเย็นมาก